ที่สองนะครับเอเฟซัสบทที่สองพระคัมภีร์ก็เล่าว่าเรานะครับข้อที่แปดเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดนะครับมีคนจะช่วยอ่านได้ไหมครับทางด้านนี้พระคุณของพระองค์นะครับ 내 대신 죽어주신 고마우신 은혜 คือว่าพระคุณคือความหมายว่าพระองค์ทรงตายแทนเรานะครับ 내가 죄를 지었기 때문에 내가 죄값으로 내가 지옥에 가야 하는 거예요. แท้จริงคือนะครับเราทำบาปแล้วเราควรจะตายนะครับ 근데 예수님이 내 대신 죽어서 죄값을 치르는 게 이게 은혜예요. แต่พระคุณความหมายว่าพระเยซูตายแทนเรา 그다음에 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 คือด้วยความเชื่อนะครับ 아 예수님께서 내 죄를 십자가에서 청산해버렸구나 하는 것을 믿음으로 아 인정 เราเชื่อว่าพระเยซูตายแทนเรา 구원을 얻었다고 했어요. ได้รับความรอดนะครับ 구원을 얻을 것이다가 아니고 คือว่าอาจไม่ได้เลือกการเวลาอนาคตนะครับ 구원을 얻을지도 모르겠다 그게 아니고 คือว่ามันสงสัยไม่แน่ใจก็ไม่ใช่ 구원을 얻었다고 했어요. คือว่าได้รับความรอดแล้วนะครับแล้ว 알겠어요? เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ 그럼 얻었어요 못 얻었어요? ยังไงได้รับได้ยังครับ ได้รับเลย รับแล้วนะครั 그럼 บ 지금 죽으면 천국 가요 지옥 가요? ตรงนี้ตรงนี้ไปสวรรค์ได้หรือ ไปสวรรค์ ดาวไหม ไปสวรรค์ จริงไหมครับ ใช่ค่ะ จริงไหมครับ จริงค่ะ 이제 오늘 깨달았어요? เข้าใจเมื่อไหร่ เข้าใจหน่อ เพิ่ ย งเข้าใจใช่ไหมเรื่องจริงขึ้นเลย 그러면 예를 들어서 한 달 전에 죽었더라면 어디 갔을까? ถ้า1 เดือนก่อนตายนี่ไปที่ไหนบ้างคิดว่า 1 เดือนก่อนนะครับเมื่อกี้ว่าเข้าใจเพิ่งเข้าใจใช่ไหมทำไม1 เดือนก็ตายแล้วนะครับ ไปไหน ไปสวรรค์หรือนรก ไปสวรรค์ ไม่เพิ่งรู้แล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้ตอบว่า โอ้ ไอ้ตายตอนนี้แล้วอย่างนั้น1 เดือนก่อนเนี่ยเรายังไม่เข้าใจเรื่องนี้คนตายไปที่ไหน ไปนรก จิว 제가 56년 전에 56년 전에 얼마나 열심히 했어. ข้าพเจ้า56 ปีก่อนนะครับพยายามมากต่อสู้ในที่จักรนะครับ 새벽 기도를 열심히 했어. ข้าพเจ้าจะอธิษฐานรุ่งเช้าทุกวัน 전도를 열심히 했어요. ประกาศก็ตลอดด้วย 기도를 눈물로 기도 하루에 1시간, 2시간씩 날마다 기도했어. คือว่าอธิษฐาน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงทุกวันนะครับ 멀리 가서 전도하고 다녔어. เราจะไปเดินทางไกลก็ไปประกาศด้วย 주일한테 조사도 하고 ก็เป็นครูในเราเองด้วยนะครับ 굉장히 많은 일을 했어요. คือว่าทำงานในคิดจักรพระเจ้ามีมากมาย 근데 죄가 어떻게 된 거야? 이걸 못 깨달았어. เป็นข้าพเจ้ามีว่าความบาปยังไง 그래서 이 죄를 용서해달라고 옛날마다 날마다 ไป 죄를 ไปโหดทุกข์แล้วขอพระองค์ทรงอภัยโทษขอพระองค์ทรงอภัยโทษขอพระองค์ทรงอภัยโทษ 울었어요. และร้องไห้ด้วย 그런데 영국에서 오신 선교사 และมีคนหนึ่งที่มิชชันนารีมาจากอังกฤษนะครับ 그 전도단이 나에게 내가 어떻게 천국 갈 수 있느냐 물었어. แล้วข้าพเจ้าถามก็มิชชันนารีคนอังกฤษว่า 네 죄가 십자가에서 다 끝났다 그랬어. แล้วคือตัวอะไรนะคืออะไรสมมติเรา 그래서 내가 어떻게 천국 갈 수 있느냐? เราจะไปสวรรค์ได้ยังไงถ
ามกับมิชชันนารีนะครับ 난 죄가 있다. ข้าพเจ้ามีบาป 그랬더니 그분이 네 죄가 십자가에서 끝났다. คือว่ามิชชันนารีโตไว้ว่าความบาปของท่านจบไปนี่ไม่รับไปแล้ว 과거의 현재와 ความบาปของอดีต 현재의 진리와 ความบาปของปัจจุบัน 앞으로 지을 적까지 ความบาปของอนาคตด้วย 끝났다. จบไปแล้วเรียบร้อยแล้ว 이 세상 죄를 지고 하는 거다. นี่คือเป็นพระเยซูเป็นบาปของโลก 그래서 내가 말하기를 เราก็ตอบเขาว่า 그럼 내가 어떻게 해야 돼? 이렇게 물었어요. ทำยังไงดี 믿으면 천국 간다. เชื่อนี้เป็นสอนได้ 그때 제가 아 천국 가게 됐다 하고 기뻐했어요. เราตอนนั้นโอ้ข้าพเจ้าไปสวรรค์ได้แล้ว 나는 내 지옥이 안 된다. ข้าพเจ้าไม่ไปนรก 나는 내 천국 갈 수 있다. ไปสวรรค์ได้แน่นอน 그랬더니 옆에 사람이 나에게 물었어요. ก็มีคนหนึงที่ข้างๆเขาถามข้าพเจ้าว่า 그럼 너 한 달 전에 죽었으면 어디 갔냐? เราถาม1 เดือนก่อนอย่างเงี้ย1 เดือนก่อนปัจจุบันนี้นี่ไปไหน 지옥 간다 그랬지. ต่อไปนะ 놀라운 얘기입니다. นี่คือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ 골로새서 1장 6절 한번 보시죠. 1 โครินธ์ 골로새서 1장 6절. 1 โครินธ์บทที่1ข้อ6นะครับ 이거 한번 읽어보시죠. 1장 6절 골로새 근데 골로새서 1 고린도전 아니야. 골로새서 말 빨리 읽어. 골로새서 1장 โคโลสีบทที่1นะครับขอโทษนะครับโคโลสีบทที่1ข้อ6นะครับช่วยอ่านหน่อยนะครับช่วยอ่านหน่อยโคโลสีบทที่1ข้อ6นะครับช่วยอ่านหน่อย 골로새서 1장 6절. 예. โคโลสีบทที่1ข้อ6นะครับช่วยอ่านหน่อยนะครับ แต่พี่น้องกับพี่น้องต้องถูกพิพากษาต่อหน้าคนที่ไม่มีความเชื่ออย่างนั้นหรือ ขอโทษนะครับช่วงแรกผมผิดนะครับโคโลสีบทที่1ข้อ โอ้ 6 โหฤาษี อันไม่ใช่ความผิดของท่านนะครับขอโทษนะครับโคโลสีบทที่1ข้อ6นะครับ 읽어보세요. คนช่วยอ่านโอเคเทนกันก่อน ที่มาถึงท่านทั้งหลายข่าวประเสริฐกำลังเกิดผล และเจริญขึ้นทั่วโลก เช่นเดียวกับที่เป็นอยู่ในพวกท่านตั้งแต่วันที่ท่านได้ยิน และเข้าใจพระคุณของพระเจ้าในความจริงนั้น 그 깨달은 날, ทีมก็วันที่เข้าใจความรบ 그 깨달은 날부터 구원받는 거야. ในวันนั้นเราไทยรับความรบนะครับ อ่า นี่เป็นเริ่มต้นวัน 아, 내 죄가 십자가에서 다 해결됐네. ความบาปของข้าพเจ้าอยู่ในไม้กางเขนจะแก้ไขเรียบร้อยแล้ว 아, 이제 나는 죄가 없네. ข้าพเจ้าไม่มีบาป 세상 죄를 지고 왔구나. พระองค์ทรงเบกบาปความพระองค์ทรงเบกบาปของโลกเรียบร้อยแล้ว 그 깨달은 날. วันที่เข้าใจ 오케이? 무슨 말인지 아시겠어요? เข้าใจไหมครับวันที่เข้าใจในวันนั้นเราไปสวรรค์ได้แล้ว 깨달은 วัน 날. นั้นไปไม่ได้แล้ววันที่เราเข้าใจเรื่องนี้ 자, 이사야 이유가 있어요. 이사야서 59장. ให้เราบทที่อิสยาห์ 제가 쓰는 이사야 59장. อิสยาห์บทที่59นะครับบทที่59นะครับ 59장 อิสยาห์บทที่59 2절. ข้อ2 아, 1절과 2절이 ข้อที่1กับ2นะครับอิสยาห์บทที่59ข้อที่1กับ2นะครับ มีคนถึงเชิญนะครับ นี่แน่พระหัตถ์ของพระ
그리고는 너희 죄가 너와 하나님 사이를 내었다. ที่นี่บอกว่าความรักของท่านฟังดีๆนะครับความรักของท่านระหว่างพระเจ้ากับเราแยกแล้ว 사람이 지옥에 가는 것은 오직 죄 한 가지뿐이다. คือว่ามนุษย์โลกจะตกไปนรกมีเรื่องเดียวนะครับเป็นเกี่ยวกับบาป 세상에서 교도소에 가는 것도 오직 죄 한 가지뿐이에요. 이유가. คือในโลกนี้ก็ติดคุกก็คือว่าเกี่ยวกับความบาปเท่านั้น 그렇죠? ใช่ไหมครับ 죄 한 가지뿐이죠. 죄가 있으니까 교도소 가죠? ความบาปเท่านั้นต้องติดคุกใช่ไหมครับ 그 죄 없으면 안 가는 거죠? ถ้าเราไม่มีบาปทำยังไงดีนะครับไม่ได้ไปใช่ไหมครับ 그리고 예수님이 십자가에서 내 죄를 다 청산했구나, 가져갔구나. 그걸 깨달은 날 천국 가는 거예요. ที่นี่ของเราวันที่พระเยซูไถ่บาปของเราเรียบร้อยแล้ว ในวันนั้นเราไปสวรรค์ได้แล้ววันนั้นนะครับ 자, 이제 물어봅니다. ถ้า 이야기합니다. มีคำหนึ่งนะครับ 이 말은 교회를 30년, 40년 다녔을지라도 죄 문제가 어떻게 되는지 풀리지 않는 사람은 천국 못 간다. 그런 얘기예요. คือว่าไม่ว่าเขานี่ไปประจำคิดจะ20 ปี 30 ปี 40 ปี แล้วเขาไม่ได้แก้ไขของมาไปสวรรค์ได้หรือไม่ยังไงครับ 무슨 말인지 알겠습니까? เข้าใจไหมครับโอเคทำอีกครั้งหนึงว่าไม่ว่าเขาประจำโบสถ์มา20 ปี 30 ปี 40 ปีแต่ว่ายังไม่แก้ไขของบาปของตนเขาไปสวรรค์หรือนรกนะครับ นรก สุดครับ 그런데 교회를 한 번도 안 나갔을지라도 이 사실을 깨달으면 그 사람은 천국 갈 수 있다. แต่อีกคนที่ยังไม่เคยมาโบสถ์แต่เขาเข้าใจตรงนี้แล้วเขาไปสวรรค์หรือนรกนะครับใช่ไหม 그 예수님이 십자가에 죽으실 때 한쪽 강도가 천국 갔습니까? 못 갔습니까? คือว่ามีคนจนที่ไม่รักแค้นของพระเยซูนะครับเขาเข้าใจเรื่องนี้แล้วไปสวรรค์ได้หรือไม่ 갔어요? 못 เขา 갔어요? ไปสวรรค์แล้วหรือยังไม่ไป 갔죠? เขาไปแน่นอนใช่ไหมครับ 자, 설명을 하세요. 예수님이 십자가에 죽으실 때에 강도 두 사람이 같이 매달렸어요. คือว่าเมื่อพระเยซูถูกตรองไม้กางเขนนั้นทางขวาและทางซ้ายมีสองคนนะครับ 이 사람들은 강도들입니다. 직업이 경력이 강도입니다. นี่คือเป็นมีประสบการณ์ที่คนจนนะครับคนไม่ดีนะครับ 교회 안 다녔어요. เขาไม่เคยไปโบสถ์ 성경도 몰라요. เขาไม่รู้พระคำเคลื่อนเลย 강도들이다 정통 사람이에요. แล้วเขาจะมีหน้าที่ของเราแต่เขาไม่รู้ทำไล่คน 근데 만약 죽기 직전에 예수님에게 เขาก็ถึงจะตาย 당신은 안에서 나를 생각하소서. จงเขาทูลพระองค์ว่าจงจำไว้ข้าพระองค์ 예수님을 믿었어요. เขาเชื่อพระเยซูในเวลานั้น 예수님 십자가에서 하신 말씀을 믿었어요. เขาจะเชื่อพระเยซูในไม้กางเขน 예수님 십자가에서 저들의 죄를 저들에게 돌리지 마시옵소서 그랬죠. พระองค์ทรงบอกว่าความบาปของท่านความบาปของเขาไม่ต้องเขารับโทษเขา 저들의 죄를 내게 돌리옵소서 ความ 그랬죠. บาปของท่านให้โยนกลับมาเรารับผิดชอบ 그 십자가에서 저 사람들의 죄를 다 내가 걸머지고 죽었어요. แล้วพระเยซูสิ้นพระชนม์ในบางเดียวความบาปของคนทางขวาทางซ้ายสองคนนะครับ 그것을 강도가 믿었어. เขาเป็นคนโจรนี่เขาเชื่อเป็นเรื่องนี้แล้ว 누가복음 23장에 나오는 거예요. อันนี้เป็นลูกาบทที่23 찾아보시죠. ให้เราประตูนะครับลูกาบทที่ 누가복음 23장 39절. ลูกาบทที่23 23장 42절. ข้อที่42นะครับ 41절 2절. 41절 2절. 41กับ42นะครับ 누가복음 23장 41절 42절. 보시죠. 41กับ42นะครับคนชนเป็นคนจะช่วยเรา 누가 읽으시면 되겠어요. และเราทั้งสองก็สมควรกับพวกนั้นจริง เพราะเราได้รับผล
예수께서 뭐라고 하셨습니까? 43절에 พระเยซูจะตรัสเขาว่าอะไร43นะครับ 내가 오늘 나와 함께 나무에 있으리라 같이 간다. เราก็บอกความจริงกับท่านว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในเมือง 자, 이 사람 나무에 천국에 갔습니까? 못 갔습니까? คนนั้นจะไปสวรรค์ได้หรือไม่ครับ ไปได้ ไปแล้วหรือไปอยากไป 갔습니까? 못 갔습니까? นะ 천국에 갔습니까? 못 เขา 갔습니까? ไปแล้วหรือยังไม่ไป 갔습니까? 못 갔습니까? ไปหรือไม่ไปนะครับ 교회 몇 년 다녔습니까? เขามาพูดกี่ค 헌금 얼마 냈습니까? ำเขาก็ถอยเท่าไหร่ดีมีไหมครับ 착한 일 했습니까? เขาทำดีไหมครับ 착한 일 했습니까? เขาทำดีแล้วหรือยังครับ 강도질 했어요. เขาเป็นคนร้ายนะครับ 그것도 사람을 죽인 강도. จะถูกขังเสียคนด้วยนะครับ 근데 그 사람 천국 갔잖아요. จนเขาไปสวรรค์แล้ว 근데 놀라운 것은 나중에 내가 보겠습니다만 마태복음 7장 22절 이하를 보면 ตามที่มาที่บทที่7ข้อที่21ว่า 주의 이름으로 귀신을 쫓아내고 주의 이름으로 선지자를 가고 주의 이름 능력을 행했는데 내가 그걸 모른다 그런 사람들이 나와요. ก็มีพวกที่ตามที่มาที่บทที่7ว่าเขาเป็นตัวอัศจรรย์ก็เป็นตัวในน้ำพระองค์ 자기의 전 생애를 바쳐서 하나님을 섬기는데 그 사람 길이 모른다고 그랬고 เขาเสียสละทั้งชีวิตของเขาเพื่อพระองค์แล้วแต่พระองค์มองเขาว่าเราไม่รู้จักเจ้า 강도질하고 죽는 마당에 믿었는데 천국 간다고 했어요. คนที่เป็นคนไล่นะครับคนไล่นี่ไปสวรรค์ได้แล้ว 이것이 기독교가 최고의 증거입니다. นี่คือเป็นยืนยันหลักฐานที่สุดคือในความเชื่อของคริสเตียน 불교에서는 상상도 못할 얘기입니다. อยู่ศาสนาพุทธนี้คิดไม่ได้ไม่ได้ทำได้ 나중에 제가 이제 그런 데는 더 말씀드릴 거예요. แล้วที่หลังจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ 자, 에베소로 다시 돌아가서 โย 보세요. นกับเอเฟซัสนะครับ 아까 에베소서 인형 봤어요. 뒤에 보시겠어요. เอเฟซัสนะครับ 2장 8절. ข้อที่8นะครับเอเฟซัสบทที่2ข้อ8นะครับ 거기 보면은 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 그랬어요. ที่นี่บอกว่า 이것이 너희에게서 난 것이 아니오. คือว่าคุณจะได้รับความรอดแล้วโดยการความเชื่อนะครับ 하나님의 ไม่ได้มาจากท่านตัวเอง 하나님의 선물이라. ประทานมาจากพระเจ้า 다른 사람 내용이 있습니다. 하나님의 선물이라. ประทานมาจากพระเจ้าพูดตามนะครับประทานมาจากพระเจ้า ความมาจากพระเจ้า 구원은 하나님의 선물이. ความรอดคือของขวัญมาจากพระเจ้านะครับ 여러분, 선물은 이거 100만 원인데 50만 원만 주면 내가 줄게. 이건 선물입니까? คือว่าอันนี้เป็นที่ว่าจริงๆราคาจริงก็เป็น1 ล้านนะครับแต่ว่าผมจะให้5 เซนต์นี่เป็นของขวัญได้ไหม 선물입니까? ได้ไหมครับผมจะว่าไม่ครับอันนี้เป็นราคาจริงเป็น1 ล้านนะครับ แต่ผมจะให้5 เซนต์นะทำเป็นอย่างนี้ของขวัญหรือไม่นะครับนะยังงงอยู่ 뭐라고 해요? อันนี้พูดถึงนะครับราคา1 ล้านบาทนะครับ1 ล้านบาทเดียวผมจะให้ลดราคาให้5 เซนต์คุณชำระแค่5 เซนต์ได้ อันนี้เป็นของขวัญหรือไม่นะครับยังงงอยู่หรอนะของขวัญใช่ไหมครับ 뭐라고? 생각하셨어요? 예, 다시 한번 봅니다. โอเคเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง 이것이 100만 원짜리인데 จริงๆราคาจริงเป็น1 ล้านบาทนะครับ 너 50만 원만 내면 내가 주겠다. คุณชำระ5 เซนต์นี่ผมจะให้ 이게 1 ล้าน 선물이냐고 선물. นี่เป็นของขวัญไหม ใช่ นะไม่ได้ทำไมครับ มันไม่ใช่เป็นของนี่ต้องให้ฟรี คุณเนนึตรงนั้นช่วย 그렇죠. ถูกแล้วนะครับของขวัญนี่ไม่ได้ชำระ 이것은 세일이야 세일.
ถ้าเป็น50%นี้เป็นการขายของนะครับธุรกิจนะครับ 자, 또 이게 100만 원짜리인데 อันนี้เป็นราคา1,000,000 บาท 10만 원 맞네. เฮ้ยแค่1 ใน 10 เท่านั้นชำระก็ผมให้คุณนะ 선물입니까? ของควรรู้ไหมนะครับ 더 90% 세일. อันนี้เป็นโลกไปเป็น 90% นะครับ 더 세일. 세일. อันนี้เป็น 근데 การธุรกิจนะครับ 내가 이거 100만 원짜리인데 แต่อันนี้ราคาจริง1 ล้าน 우리 집에 와서 한 달간 청소 좀 해줘. 그게 ผมจะ 선물입니까? ทำความสะอาดที่บ้านต้อง1 เดือนเลยผมให้นะ 그 ผมว่าอะไร 선물입니까? ครับ 품삯이 품삯. คืออันนี้ผมให้ฟรีแต่คุณมาทำงานในทำความสะอาดบ้านของเรา1 เดือน อันนี้คงควรได้ไหม ไม่ได้ 그러니까 선물은 돈 안 받고 주는 것이고 ของควรนี่คือประทานมาจากพระเจ้านั้นต้องให้เว็บฟรีนะครับ 조건이 붙으면 선물이 아닙니다. ถ้ามีเงื่อนไขอะไรต่างๆนี้ไม่ได้เป็นของควรนะครับ 무슨 말인지 아시겠죠? เข้าใจไหมครับ 하나님 아버지가 공짜로 선물로 준다는 말. พระบิดาของเราประทานให้ฟรีนะครับ 무슨 말인지 아시겠습니까? เข้าใจหรือยังครับ 구원이 선물이라고 해요. คือว่าความรอด 그러면 ของควรมาจากพระเจ้า 그 구원이라는 것은 예수라는 이름의 뜻이 구원입니다. คือว่าความหมายของความรอดคือหมายถึงความหมายของชื่อพระเยซูนามพระเยซูนะครับ 마태복음 1장 21절에 예수라는 이름의 뜻이 구원이다 이렇게 나와 있어요. คือว่ามาที่บทที่1ข้อที่21บอกว่าคือพระเยซูคือความหมายว่าความรอด 구원은 무슨 뜻이냐면 물에 빠져 죽게 된 사람을 살려주는 것. ความรอดคือความหมายว่าคนที่ตกไปในทะเลนะครับ แล้วก็ให้ช่วยเขารอดจากน้ำคือเราเรียกว่าความรอด 화재 현장에서 사람을 살려내는 것, 건져내는 것. ก็มีบ้านหลังหนึงนะครับเป็นไฟไหม้หมดแล้วนะครับเราจะช่วยจากตรงนั้นเราเรียกว่าความรอดนะครับ 무슨 말인지 아시겠죠? เข้าใจไหมครับ 그래서 예수님은 우리를 지옥에서 건져내려고 오셨다 그 말이에요. คือว่าพระเยซูเสด็จลงมานั้นช่วยให้พ้นจากนรกเข้าใจไหมครับ 그러니까 ให้เรา 예수님 พ้นจากนรกนะครับ 하나님 우리를 사랑하기 때문에 거저 공짜로 선물로 우리에게 주셨다. พระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนและประทานให้ไม่มีการชำระของเรานะครับ 무슨 말인지 아시겠습니까? เข้าใจไหมครับ 이 말은 에베소 1장 5절에도 나와 있어요. นี่คือเป็นเอเฟซัสบทที่2นะครับ 에베소 1장 5절 한번 읽어보시겠어요? คือจำเป็น 예. เอเฟซัสบทที่1ข้อ5ด้วยนะครับ 6절, 1장 6절. บทที่1ข้อ6นะครับที่นี่บอกว่าผมจะอ่านนะครับ เพื่อเป็นที่ยกย่องพระคุณอันลุงจรของพระองค์ที่ทรงให้แก่เราเปล่าในพระเยซูที่พระองค์ทรงรัก 여기 보니까 거저 주시는 마음이 거저 주신다. ที่นี่บอกว่าไม่มีการชำระแต่ประทานให้เรานะครับ 하나님이 거저 주시는 거예요. พระองค์ทรงให้เราฟรีนะครับ 저는 이제 모친님이 계시냐 물어보고 싶어요. จะทำนะครับ 지금 모친님 아들이 물에 빠졌는데 물에 빠졌으면 건져줘야 되겠죠? คือว่าทรงรักนะครับนี่เป็นลูกชายก็อยู่กับที่ลึกไปมีตกไปที่นั่นนะครับดังนั้นช่วยให้รอดหรือปล่อยทิ้งนะครับ ช่วยเรา จริงไหมครับคือ 근데 너 돈 얼마 줄래? 하고 물어보겠죠? มันก็จะเวลาคนที่ช่วยนะคุณชำระลูกชำระให้กับแม่เท่าไหร่ 너 เท่าไหร่ดี 건져주면 너 돈 얼마 줄래? 하고 นะ 물어보겠죠? ช่วยลูกนี่ลูกเท่าไหร่ให้ที่ให้ผมให้แม่ อาหาร ใช่ไหมครับ ไม่มีให้
ช่วยตอนชนะใช่ไหมพี่บอก 너 앞으로 말 잘 들을 거지? 그러면 건져줄게. 그렇게 แล้วก็บอกว่า 죽으면 죽어가는 거야. ต่อไปเชื่อความดีก็ช่วยนะ อย่างนี้ไหมอันนี้ถูกไหมครับต่อไปเชื่อความดีก็ช่วยนะถ้าไม่เชื่อความก็ไม่ช่วยนะเป็นอย่างนี้ 그냥 เราไม่ได้คิดอะไรให้พ้นจากน้ำก่อนใช่ไหมครับ 감 놔두면 죽으니까. พวกปล่อยนี้เขาตายแล้ว 우리 놔두면 죽으니까 하나님이 공짜로 건드리지. เลยพระเจ้าปล่อยทิ้งเราแล้วเราตกไปนรกเพราะฉะนั้นเราก่อนเริ่มตกไปนรกจะช่วย 그것이 ของเรา 종합적으로 그것이 은혜라는 뜻입니다. นี่คือเราเรียกว่าพระคุณนะครับ 은혜는 가진 자가 없는 자에게 베푸는 것이다. พระคุณนี้เป็นคนที่มีแล้วให้กับคนที่ไม่มีนะครับ 강한 자가 약한 자에게 คนแข็งแรงและให้กับคนอ่อนแอนะครับ 죽을 사람에게 망할 사람에게 은혜를 베푸는 거예요. คือว่าคนที่ต้องตายนะครับแต่ว่าช่วยเขา 우리가 지옥에 갈 수밖에 없는 불쌍한 죄인이기 때문에 예수님 십자가에 죽어서 우리를 은혜로 구원해 주신 거예요. เราคนว่าควรจะต้องตกไปนรกแต่พระเจ้าทรงช่วยให้เราพ้นจากนรก 무슨 말인지 아시겠어요? 무슨 말인지 아시겠어요? เข้าใจไหมครับยังไม่เข้าใจเข้าใจไหมครับ 그런데 죄가 있다 없다. อย่างนั้นตอนนี้มีบาปไหม 그럼 천국 간다 못 간다. อย่างนั้นไปสวรรค์ได้หรือไม่นะครับ 그럼 한 달 전에 죽었으면 어디 갔다. อันนี้เข้าใจต้นไหนเพิ่งเข้าใจใช่ไหมนะอะไรนะครับ เข้าใจแล้วค่ะ 아, 자기는 이거를 안지 좀 됐다고. 아, 그랬어요? 중요한 건 이와 같아서 못 깨닫고 죽으면 지옥 간다. ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะเราต้องตกไปนรกแน่ๆนะครับ 저 우리 이쪽에 여기는 이제 좀 갈 수 있어요? ถ้าเท่านี้กันตอนนี้จะไปสวรรค์ได้แน่นอนหรือไม่นะ 여러분, ไปใช่ไหม 여러분들이 내가 이렇게 질문해 주는 것에 대해서 굉장히 감사해야 됩니다. ข้าพเจ้าจะถามให้กับพี่น้องทั้งหลายนี้พี่น้องก็ต้องขอบคุณข้าพเจ้าด้วยนะครับ 왜냐하면 깨달은 나를 통해서 내가 천국 가느냐 지옥 가는 문제가 다 순간적으로 결정이 되는 วั 거야. นที่เข้าใจเรื่องนั้นเราไปนรกหรือไปสวรรค์เกี่ยวกับจุดนี้ 유다서 1장 3절 보시겠습니다. ให้เรากดยูดาสนะครับ 계시록 앞에 있어요. ยูดานะครับยูดาหลังโยนสามนะครับยูดาบทที่หนึ่ง밑에ก็เดียว밑에บทเดียวนะครับไม่ใช่ 1장 3절. ข้อที่หนึ่งข้อที่สามนะครับยูดาบทที่หนึ่งข้อที่สามนะครับอันนี้ช่วยอ่านหน่อยนะครับ ท่านที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าได้ตั้งใจจะเขียนถึงท่านเรื่องความรอบร่วมกันแต่ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นต้องเขียนวิงวอนท่านให้ต่อสู้เพื่อหลักคำสอนที่เชื่อกันอยู่ที่ได้ทรงโปรดบอกไว้แก่ทั้งประชาชนทั้งครั้งเดียวเป็นพอ 여기 단번에 주신 믿음의 소원이 단번에 ที่นี่บอกว่าสองเดียวทั้งเดียว 구원을 이게 단번에 받는 거예요. คือว่าความร้อนนี้คือเรารับจากทันทีนะครับไม่ได้ใช้เวลานะครับ 아 그렇구나 우리 깨달은 날. วันที่เข้าใจตรงนั้นเราได้รับความร้อน 그래서 천국 가이고 나 처음 믿은 그 순간 귀하고 귀하다 그런 천국 가이지 เพราะ 않고 ว่ามีโรงแรมคริสเตียนก็ต้องวันที่เราเข้าใจนั้นเป็นวันสำคัญนะครับ 여기도 그 천국 기준인가요? 여기도 그 천국 기준이죠. 아니 여기 없는 거 나 같은 죄인 살리시 그 천국 기준인데 나 같은 죄인 살리시 그 천국 몰라요? คิดว่าน่าจะมีนะครับน่าจะมีเดี๋ยวผมจะอะไรที่สุด 그게 나 처음 믿은
시간 เราเชื่อวันนั้น เราเช่นนั้นจุดนั้นมีวันแน่นอน 귀하고 귀하다. เพราะว่าสำคัญมาก 짱기팀이라고 하는 사람이 그렇구나 깨닫고 난 이제 나 처음 믿은 그 순간 귀하고 อะไร 귀하다. จนนี่จนนะครับเขาวันนี้ข้าพเจ้าเข้าใจเรื่องนี้แล้ว 그 찬송가 저자가 그걸 깨닫고 그게 찬송가를 지은 거예요. ก็วันที่เข้าใจแล้วก็เขาจะเป็นเขียนซาลูดีเอง 자 이제 요한복음 5장 24절 보시겠습니다. ให้เรา